อันนี้คือพิโนลาเต้นะคะ เรามาในวันที่ฝนตกดูนะคะลูกๆของเรา เละเลย แล้วก็มีหมอกอยู่ทุกที่เลย You love it? โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเล่นกันนะพี่จะบู